สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยแมนมาชาแนลของเราในวันที่ 16 มิถุนายน 2565 นะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่ 30 ของงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2565 นะแนวทางแอดจะอ่านตามรายชื่อนะคะแล้วก็จะเรียงตามนั้นหรือจะดูที่หน้าปกที่แอดกำลังขึ้นให้อยู่นี้เลยก็ได้นะคะแนวทางทุกแนวทางหน้าปกนี้ก็จะอยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดเลยเนาะเรามาดูนะคะว่ามีเจ้าไหนกันบ้างนะคะก็จะเป็นทางของคุณไก่เจ้าพายุนะคะแนวทางของพี่หมุนเพลสนิวาสแนวทางของคู่โต๊ดบนล่างแอดนางฟ้าแนวทางของอาจารย์องค์มาคมนะคะแนวทางของเลขเด่นบนเจ้าสัวแนวทางของเทพบรรลือสุกเทพแนวทางของเฮียนันแนวทางของนางฟ้าพารวย9นะคะแนวทางของคำชะโนดแนวทางของแม่น้องนโมแนวทางของแอดจุ่มฉบับที่3นะคะแนวทางของผีเสื้อเทพให้โชคฉบับบารมีพ่อแก่พ่อแม่นะคะแนวทางของคนชอบซื้อหวยแนวทางของแอดตะวันแล้วก็ผิดทาที่แนวทางระดับแอดบอลนะคะเราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะเริ่มที่แนวทางของคุณไก่เจ้าพายุหรือว่าคุณไก่วิรันธนศรีนะคะคนเดียวกันนะคะเจ้านี้สำหรับในงวดนี้นะคะคุณไก่ก็ให้แนวทางวิ่งบนอยู่ที่1กับ6นะคะแล้วก็ให้วิ่งล่าง2นะแนวทางชุด3ตัว2คนนะคะตามนี้เลยนะคะชุด3ตัวให้มาหางเดียวนะคะก็คือ8 6 1นะส่วนชุด2ตัวก็จะมี1 4 1 6 1 8 2 5 2 6 2 8แล้วก็85นะคะให้เน้นนะอยู่ที่8 6 1 1 4แล้วก็16นะคะส่วน74กับ94นี่นะคะก็เป็นตัวรองนะคะงวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะแนวทางของคนไก่วุฒนทรศรีหรือว่าคนไก่เจ้าพายุนะคะคนเดียวกันนะใครที่รอแอดลงให้แล้วนะคะเรามาต่อที่แนวทางของพี่หมื่นบุพเพสันนิวาสนะคะเจ้านี้แอดได้มา2ฉบับเหมือนเดิมนะเรามาดูนะคะฉบับแรกเป็นแนวทางคู่เด่นคู่ฟันคู่เน้นนะคะงวดนี้นะให้คู่เด่นอยู่ที่5885นะคะแล้วก็ให้คู่ฟันอยู่ที่2442ให้คู่เน้นอยู่ที่3553นะคะแล้วก็ฉบับที่2นะคะก็จะเป็นแนวทางให้เน้นหนักฟาดฟันนะคะก็งวดนี้ให้หนักๆอยู่ที่58นะคะเน้น15ฟัน14ฟาด42ฟาดอีกทีนึง38นะคะแล้วก็ให้กัน35นะคะงวดนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่าพี่หมื่นเพลินเซวาดจะเข้าหรือเปล่านะคะมีใครรอไหมเรามาต่อที่แนวทางของแอดนางฟ้านะคะคู่โต๊ดบนล่างนะคะงวดนี้ให้มาก็จะมี04 05 06 14 15 16 24 25แล้วก็36นะคะต่อเลยนะคะที่แนวทางของอาจารย์องค์มาคมนะคะเจ้านี้ให้มางวดนี้เด่นอยู่ที่5กับ4นะคะ5ชุด2ตัว3ตัวมาก็จะมี5 3 1 9 7 5 540 574 254 40 54 74 14 24แล้วก็48นะคะมาต่อเลยนะคะฉบับนี้ก็จะเร็วหน่อยนะคลิปนี้ก็จะเร็วหน่อยนะคะต่อที่ในทางของเลขเด่นบนเจ้าสัวเลขเด่น4ตัวนะคะให้มาคือ1 4 5แล้วก็7นะคะงวดนี้มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าเรามาต่อที่แนวทางของเทพบรรลือนะคะสำหรับตอนนี้ต้องบอกว่ามีท่านหนึ่งขอมานะคะได้มา2ฉบับนะฉบับแรกนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนงวดนี้เด่นบนอยู่ที่2กับ6นะคะให้2ตัวมาก็จะมี0 6 1 6 2 6 3 6 4 6 7 6 8 6 2 1 2 7 2 8 3 7 4 7 3 8แล้วก็48นะคะแล้วก็ฉบับที่2เป็นแนวทางล่างให้เด่นล่างอยู่ที่0 2แล้วก็6ให้แนวทางชุด2ตัวมานะก็จะมี60 61 62 64 65 67 20 21 24 25 27 01 04 0507นะคะแล้วก็ตัวรองนะ1415 17 4547แล้วก็57นะคะสำหรับแนวทางของเทพบรรลือสุกเทพนะคะทั้งแนวทางเด่นบนแล้วก็เด่นล่างนะเรามาต่อที่แนวทางของเฮียนันนะคะเจ้านี้ก็ไม่ลงหลายงวดนะคะสำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางชุด3ตัวหางเนี่ยก็คือ078อย่าลืมตัดซื้อนะคะอาจจะเป็น07
08หรือว่า78ก็ได้นะคะแล้วก็แนวทาง2ตัวให้มาหางเดียวนะคะก็คือ59นะคะใครชอบจัดไปนะคะอย่าลืมกลับหัวอาจจะเป็น56ก็ได้เนาะเรามาต่อที่แนวทางของใครแนวทางของนางฟ้าพารวย9นะคะสำหรับเจ้านี้ไม่ลงหลายงวดเนาะสำหรับในงวดนี้ได้มา2ฉบับแรกนะคะเป็นแนวทางชุด3ตัวนะคะให้มาก็จะมี726 725 567 562 715 795 735แล้วก็736นะคะต่อมาฉบับที่2เป็นแนวทางชุด2ตัวบนล่างนะคะก็จะมี151617 252627 353637 3839 2829 79 89แล้วก็85นะคะเรามาต่อที่แนวทางของคำชะโนดนะคะงวดนี้ให้มาแนวทางชุด3ตัว2ตัวเนาะก็จะมี285แล้วก็36นะคะแนวทางไหนที่มี6มี9อย่าลืมกลับหัวด้วยนะคะตัว285นี้ก็อย่าลืมตัดนะคะอาจจะเป็น28 25หรือว่า85ก็ได้นะคะเรามาต่อที่แนวทางของใครคะแนวทางของแม่นโมนะคะเจ้านี้เขาบอกว่าให้วิ่งรูดอยู่ที่2นะคะให้ชุด3ตัว2ตัวมาก็จะมี24 26 28 624 126แล้วก็725นะคะงวดนี้แม่นโมจะเข้าไหมลุ้นกันนะคะค่ะเรามาต่อที่แนวทางของแอดจุ๋มนะคะต้องบอกว่าเจ้านี้แอดได้ลงไปประมาณ2ฉบับแล้วนะคะซึ่งมีตามนี้เห็นไหมที่แอดวงกลมไว้นะคะซึ่งมีตามนี้เลยนะคะแล้วสำหรับโพสต์นี้นะคะสำหรับรูปภาพนี้นะให้มาคือ899แล้วก็99นะคะระวังนะคะระวังกลับหัวด้วยนะคะระวังกลับหัวด้วยนะงวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าแอดจุ๋มจะเข้าฉบับไหนดีนะคะเพราะว่าเจ้านี้แอดลงให้งวดนี้รวมทั้งหมด3ฉบับนะคะ2ฉบับก่อนหน้าก็คือที่แอดกำลังวงนี้นะคะเห็นไหมที่แอดกำลังวงกลมไว้นะคะสามารถดูได้นะคะแล้วก็สามารถย้อนดูได้เลยนะคะเรามาต่อที่แนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะฉบับบารมีพ่อแม่นะคะให้มาคือ36 64 38 91แล้วก็34นะคะสำหรับเจ้านี้แอดก็ได้ลงเลขดับแล้วก็ฉบับที่เป็นนางข้าจำแรงแล้วเนาะงวดนี้ก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าฉบับไหนเนาะเรามาต่อที่แนวทางคนชอบซื้อหวยนะคะให้มาเป็นแนวทางล่างตรงๆนะคะก็จะมี3 6 7 1 8 9 3 5 6 1แล้วก็38นะคะต่อที่แนวทางของแอดตะวันนะคะแอดตะวันให้มาแนวทางเป็นชุด3ตัว2ตัวนะคะก็จะมี910 911 10แล้วก็11นะคะและเรามาปิดท้ายเลยนะคะที่แนวทางเลขดับแอดบอลนะคะซึ่งเป็นแนวทางเลขดับคู่บนแล้วก็ดับคู่ล่างนะคะสำหรับงวดนี้นะให้ดับคู่บนอยู่ที่09 12 35 48 51 64 77 80แล้วก็93นะคะแล้วก็ดับคู่ล่างก็จะมี11 20 39 48 57 66 75 84แล้วก็93นะคะเราก็มาลุ้นกันนะคะว่าแนวทางเลขดับจะผ่านไหมนะคะแล้วเราก็จะมาเจอกันก็คือคลิปสุดท้ายก่อนเที่ยงนะคะแอดจะขึ้นชื่อไว้นะคะว่าคลิปสุดท้ายก่อนเที่ยงนะและแนวทางก็จะมีหลายแนวทางอยู่ในคลิปนั้นนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะแอดก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมของเรานะคะถ้าชอบนะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะแอดก็จะได้มีกำลังใจที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปนะคะถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการใดแอดต้องขออภัยว่าในโอกาสนี้ด้วยนะคะแล้วแอดจะรีบโหลดแนวทางให้นะคะเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ